평가가 패스일까요? 페일일까요? ครับก็จะเห็นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกับข้อความเกี่ยวกับพารามิเตอร์ต่างๆที่เราได้อธิบายกันไปนะครับก็จะมีจุดวงกรอบสีแดงครับที่เป็น all type all file type นะครับซึ่งก็จะเป็นพารามิเตอร์ที่สามารถเลือกได้หรือระบุเข้าไปได้ซึ่งข้างล่างตรงกรอบสีแดงข้างล่างก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับ all file type นี้นะครับซึ่งอันนี้ดูแล้วว่ามันpass หรือ fail ครับถูกต้องหรือไม่ 제품에 대한 그 설명을 잠깐 드리면 안티바이러스 제품이고 안티바이러스 제품을 스캐닝할 때 모든 파일을 다 스캐닝하도록 설정할 수 있어요. ครับก็ตัวอธิบายฟังก์ชันนิดนึงเป็นโปรแกรม Antivirus นะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นไฟล์ type ของการสแกนไวรัสต่างๆนะครับก็สามารถที่จะกดเลือก all file ได้นะครับ 근데 모든 파일에 대해서 다 스캐닝하는데 여기 네모 박스에 적혀 있는 확장자에 해당되는 그 파일은 예외하겠다라고 설정을 하는 거죠. ครับซึ่งก็จะเห็นว่าด้านล่างมีกรอบให้ระบุได้นะครับว่าเป็นไฟล์ extension นะครับต่างๆที่สามารถยกเว้นได้นะครับ 이러한 기능을 제공할 때 이 빨간 박스에 있는 설명으로 충분할까요? 평가가 패스일까요? ครับอธิบายฟังก์ชันดังกล่าวนี้เห็นว่าในกรอบด้านล่างสีแดงนะครับก็คือมันอธิบายเพียงพอไหมครับ 시간이 없으니까 정답을 빨리 말씀드릴게요. เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เดี๋ยวขอบอกคำตอบเลย 네, 유저가 여기에 있는 박스에 있는 그 예외 확장자를 작성을 할 때 어떤 값이 입력 가능한지 알 수 있어요? ไม่ทราบว่าตอนนี้ทราบไหมครับว่าในกรอบนี้เนี่ยเราสามารถระบุอะไรเข้าไปได้บ้าง extension 파일을 기재할 수 있습니다. 네, 근데 그거는 이제 저희가 추측을 하는 거잖아요. แต่อันนั้นเราแค่เป็นเหมือนเป็นการสมมุติของเราตอนนี้ 예를 들면 txt 파일, doc 파일, 엑셀 파일 이런 것들을 여기다 넣는다고 했을 때 그거에 대한 구분자가 뭘까요? ครับก็อาจจะเป็นไฟล์พวก txt หรือ doc หรือจะเป็น excel ไฟล์ต่างๆตรงนี้เนี่ยเราจะแบ่งแยกใครเป็นผู้แบ่งแยกกลุ่ม 블랭크로 띄어서 입력하면 될까요? 컴마를 넣으면 될까요? 세미콜론으로 구분을 할까요? มีหลายตัวเราจะต้องมาใส่ระบุว่ามันจะเป็นลูกน้ำเอาไว้หรือว่าจะเป็นแค่ space bar อย่างเดียวหรือเป็นslash ไว้เฉยๆถ้ามีหลายไฟล์ 유저가 알 수 있어요? user ทราบได้ไหมครับ 그러니까 이거는 페일이래요. 평가 페일이라고 보시면 ตร 돼요. งนี้ก็เลยให้การประเมินเป็น fail 그러니까 유저가 이 그 박스에 있는 익스텐션에 대한 거를 입력할 때 어떤 값을 유효한 값으로 입력할 수 있는지를 알 수 있게 매뉴얼이 작성이 돼야 돼요. ดังนั้นจะต้องมีการระบุให้ชัดเจนนะครับว่า user สามารถที่จะระบุนะครับเข้าไปในรูปแบบไหนได้นะครับ 예를 들면 영문자가 입력 가능하고 여러 개의 파일을 넣을 때 콤마로 구분합니다라는 설명이 들어가야 되죠. ครับก็อย่างเช่นจะเป็นต้องเป็นไฟล์เฉพาะไฟล์ภาษาอังกฤษเท่านั้นหรืออาจจะเป็นเหมือนเป็นสามารถถ้ามีหลายไฟล์เราก็จะแบ่งเว้นไว้เป็นคอมมาหรืออะไรต่างๆไว้ 그리고 이 부분은 이제 저희가 그 보는 파라미터 값에 대해서 볼 때 FSP라고 하는 설계 문서랑 가이던스의 문서가 일관되는지 비교를 해서 봐야 돼요. ครับดังนั้นการตรวจสอบพารามิเตอร์ของเรานะครับตัวอย่างก็จะเป็นสองเอกสารด้วยกันนะครับก็คือเป็นเอกสาร FSP นะครับเป็นเอกสารการออกแบบนะครับแล้วก็กับเปรียบเทียบกับตัวของไกด์ไลน์คู่มือนะครับ 근데 FSP는 저희가 내일 교육을 해드릴 거라서 FSP 교육 끝나면 왜 FSP에 있는 내용과 가이던스에 있는 내용이 일관되어야 되는지를 이해하실 수 있을 거예요. ครับแต่เนื่องจาก SP นี้นะครับเอกสารชุดนี้เราจะมีการอบรมในวันพรุ่งนี้นะครับดังนั้นถ้ามีการอบรมพรุ่งนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะทราบได้ว่าทำไมต้องมีการเปรียบเทียบกันสองฝ่าย 요건 제가 내일 다시 설명드릴게요. ส่วนนี้ขออธิบายพรุ่งนี้เพิ่มเติมนะครับ 그리고 1.4C에 있는 내용을 보시면 그러니까 운영 매뉴얼에서는 중요한 부분이 그
보안과 관련되어 있는 이벤트에 대한 각 타입에 대해서 설명을 그러니까 명확하게 제시되어야 된다라고 요구하고 있어요. ครับซึ่งต่อไปเราจะมาดู 1.44 นะครับก็ได้มีคำอธิบายเกี่ยวกับแต่ละท้ายของอีเวนต์ของ security ต่างๆความปลอดภัยต่างๆนะครับจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานหรือว่าเป็นฟังก์ชันของ user เองนะครับหรือหน้าที่ของ user 여기에서 뭔가 사용자가 접근 가능한 기능과 관련되어 있는 다시 말씀드릴게요. 그러니까 보안과 관련되어 있는 사건에 대한 모든 타입을 다 써서래라라는 부분이 주요한 부분이라고 보시면 되고요. ครับก็ได้มีการสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมีการให้ระบุเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทั้งหมดนะครับทุกกรณีนะครับลงไปในนี้ 그러면 이 보안과 관련된 사건이 뭔지 뒤에서 한 번 더 설명드릴게요. เราจะมาดูว่า security event ต่างๆที่เกี่ยวข้องนี้มันคืออะไรบ้างนะครับ 그러니까 제품을 운영하는 데 있어서 뭔가 보안적인 측면에서 발생하는 내용이고 이거는 약간 그 해결이 필요한 내용이라고 보시면 될 것 같아요. ครับซึ่งก็จะเป็นเหมือนเป็นการตั้งอีเวนต์ต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับที่เราสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ 여기에 보시면 예시에 있는 내용을 보면 조금 더 이해가 되실 텐데 예를 들면 감사를 저장하는 저장소가 완전히 포화가 된 상태가 발생을 하거나 그런 이벤트가 발생을 하거나 ครับก็ท่านดูตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นตรงที่มีการเก็บข้อมูลนะครับออดิตมันเต็มในกรณีที่มันเต็มนะครับ 시스템이 크래시 난 이벤트가 발생을 하거나 ครับอาจจะมีคราชของระบบต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น 만약에 그 사용자가 뭔가 그 퇴사를 하면서 조직을 떠나서 계정을 삭제할 만한 이벤트가 발생을 하거나 หรืออาจจะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่อย่างเช่นถ้ามีคนที่ลาออกจากบริษัทไปนะครับเราก็ต้องมีการลบ account นั้นทิ้งนะครับ 이러한 그 보안과 관련된 이벤트가 발생을 했을 때 어드민과 같은 유저가 뭔가 개입할 수 있도록 뭔가 적절한 그 방법을 제시해 주셔야 돼요. ครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอีเวนต์เกี่ยวกับความปลอดภัยดังกล่าวแบบนี้นะครับตัวอย่างนี้ก็คือเราจะต้องแนะนำแนวทางให้กับแอดมินนะครับว่าสามารถที่จะมีการป้องกันหรือแก้ไขแนวทางต่างๆนี้ยังไงนะครับ 그래서 좀 더 쉽게 말씀드리면 토를 운영하는 데 있어서 뭔가 이벤트가 발생을 했어요. 해결해야 될 이벤트가 발생을 했어요. ครับก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นอีเวนต์ต่างๆที่จะต้องแก้ไขปัญหานะครับตัวของทอเองนะเกี่ยวกับ security function ของทอ 네, 그러면 유저한테 이런 식으로 해결을 할 수 있어라는 가이드를 제공하셔야 되는 거예요. ก็จะต้องมีไกด์ไลน์ต่างๆที่สามารถที่จะแนะนำให้กับแอดมินหรือ user นะครับที่สามารถแก้ไขได้ 그래서 약간 트러블 슈팅에 대한 내용을 담고 있어야 된다라고 보시면 됩니다. ครับก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะครับtroubleshooting ต่างๆที่เกิดขึ้น 네, 그래서 만약에 감사 저장소가 만약에 다 찼어요. 포화가 됐어요. 그럼 어떻게 해야 돼요? ถ้าเกิดปัญหา audit ตัว storage ของ audit มันเต็มครับเราจะต้องทำยังไงได้บ้างครับ 저장소 용량을 늘려주거나 아니면 오래된 감사 데이터를 지워서 저장소에 대한 저장소를 확보해줘야 되겠죠. ครับก็อาจจะเป็นวิธีการเพิ่มนะครับ memory หรือ storage นั้นนะครับหรือว่าจะลบaudit data เก่าๆนะครับทิ้งไปเพื่อที่จะได้ storage กลับมา 네, 시스템 크래시 나면 에러 메시지라든지 왜 크래시가 나는지 원인 파악해서 어떤 식으로 고쳐라라고 제시를 해주셔야겠죠. อย่างเช่นถ้ามีปัญหาระบบต่างๆนะครับเราก็จะต้องมีวิธีการแก้ไขนะครับว่าถ้าเกิดปัญหาดังกล่าวนี้เราจะมีการแก้ไขยังไงได้บ้าง 네, 마찬가지로 뭔가 사용자가 퇴사를 해서 조직을 떠났을 때 즉시 계정을 삭제해야 된다라는 가이드를 주실 수 있는 거죠. หรือว่าอาจจะเป็นแนะนำนะครับเวลาที่มีคนลาออกจากบริษัทไปเราก็จะต้องมีการแนะนำว่าลบ account นั้นทิ้งตั้งแต่วันที่มีการลาออก 그 1.5C에 있는 내용도 정답은 없어요. 이것도 잠시만요. 지금 요 1.4C에 있는 내용도 뭔가
뭔가 정답이 있는 건 아니고 토우의 어떤 운영에 따라서 필요한 트러블이 발생했을 때 해결하는 방법을 명세해 주시면 돼요. ในหัวข้อ 1.4c นี้ก็เช่นเดียวกันครับมันไม่ได้มีคำตอบที่กำหนดเอาไว้นะครับก็คือจะเป็นแนวทางต่างๆที่สามารถแนะนำนะครับในการใช้งานต่างๆ 아마도 벤더분들이 이제 이미 고객들한테 뭐냐 제품이 배포됐을 때 고객들이 자주 묻는 문제가 자주 발생하는 문제에 대해서 답변하는 내용들이 있으면 그걸 매뉴얼에 적어주시면 적절할 것 같아요. ครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเวนเดอร์ได้รับคำถามต่างๆนะครับจากผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานต่างๆแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาระบุนะครับเป็นแนวทางให้กับเขาได้ในหัวข้อนี้ 그리고 1.5C에 있는 내용은 이제 운영 매뉴얼에 그 토의 모든 가능한 운영 모드에 대해서 식별을 해줘야 된다라고 되어 있어요. ครับก็สำหรับ 1.5c นี้เขาก็มีระบุนะครับหัวข้อนี้ก็มีการระบุไว้ว่าในไกด์แลนซ์นะครับจะต้องในคู่มือจะต้องมีการidentify ตัวของ operating mode ต่างๆนะครับของทอทั้งหมด 이 운영 모드에는 장애 후의 운영 또는 운영상의 오류가 발생한 이후의 운영을 다 포함한다라고 보시면 돼요. ครับก็จะรวมไปถึงการoperation นะครับต่างๆนะครับในช่วงของช่วงที่มันไม่ได้สำเร็จด้วยทั้งหมดนะครับ 그래서 이제 우리가 운영 모드가 뭔지에 대해서 한번 좀 설명을 드릴게요. เรามาดูว่าโหมดของ operation นี้มันคืออะไรนะครับ 일반적인 제품 같은 경우에는 제가 이제 처음에 그 토우를 실행을 하면 그 초기화하는 과정이 필요하고요. ครับก็ดูครับกระบวนการการติดตั้งด้วยนะครับก็ในก่อนการติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องมีการinitialize หรือว่า reset ตัวเครื่องนะครับ 그래서 초기화하는 과정에서 저희가 뭐하죠? 프로세스가 로드되면서 컨피그레이션 파일 읽어와서 그대로 프로세스가 이렇게 쭉 구동이 되잖아요. ครับซึ่งก็โหมดการเริ่มต้นใหม่นี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะตรวจจากคู่มือต่างๆถึงการติดตั้งหรือว่าการเซตอัพต่างๆก่อนที่จะมีการติดตั้งด้วย 이거를 이제 저희가 초기화 모드라고 일반적으로 얘기를 하고요. ครับตรงนี้เราจะเรียกเป็นคำนิยามนะครับเป็น initialization mode นะครับ 네, 그다음에 이제 완전히 프로세스가 다 올라온 상태를 저희가 오퍼레이션 모드라고 합니다. หลังจากที่มีกระบวนการมีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นอยู่ในโหมดของ operation mode นะครับ 오퍼레이션 모드는 이제 유저가 설정한 정책에 따라서 정상적으로 운영되는 모드라고 보시면 되고요. ครับซึ่งก็เป็นนโยบายต่างๆหรือข้อกำหนดต่างๆที่ user กำหนดไว้นะครับเราก็จะมีการตั้งค่าที่ operation mode นี้ 근데 오퍼레이션 모드를 운영하다가 뭔가 오퍼레이셔널 에러나 페일러가 발생을 하면 다른 특정한 모드로 바뀌는 경우가 있어요. ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการ operation mode นี้มีการดำเนินการทำงานไปแล้วแล้วก็มันมีการทำงานที่ไม่สำเร็จหรืออาจจะมีการ error ขึ้นเราอาจจะไปที่โหมดอื่นอยู่ได้นะครับในบางกรณี 이거는 이제 예시인데 오퍼레이션 모드에서 뭔가 오류 상황이 발생하면 올 디나이 모드로 바뀐다라는 예시라고 보시면 돼요. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่ามีการ fail นะครับไม่สำเร็จในการ operation นะครับก็อาจจะให้ไปสู่โหมดของ deny นะครับการปฏิเสธทั้งหมด 올 디나이 모드에서 뭔가 문제, 그러니까 이런 오류를 발생한 문제를 해결해서 트러블 슈팅을 하고 나면 그 다음에 다시 오퍼레이션 모드로 전환이 되겠죠. ครับแล้วก็ถ้า deny แล้วเนี่ยเมื่อเรามีการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับมี trouble shooting แล้วเรียบร้อยเราก็จะไปที่ operation mode ใหม่อีกครั้งได้ 요거는 이제 예시인 거고 모드를 가장 이해하기 쉬운 건 저희가 윈도우 OS를 사용하잖아요. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับถ้ายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆก็อาจจะเป็น Windows ที่ดำเนินการ operation ด้วย OS นะครับ 네, 윈도우 OS를 시작하면 눈에 보이지 않지만 초기화 그러니까 시작 모드가 있을 거고요. ครับก็เวลาที่เราจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าใน OS การเริ่ม Windows ขึ้นมาใหม่เราก็จะเป็นการเหมือนเปิดinitialization ใหม่ 네, 그 다음에 이제 저희가 로그인하는 화면이 띄워지는 게 이제 오퍼레이션 모드가 동작을 하겠죠. เราอาจจะเปิดหน้า UI ที่เป็นการล็อกอินเข้ามาตรงนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดของ operation mode
네, 근데 가끔 저희 윈도우 쓸 때 오류 발생하면 세이프 모드로 바뀌는 거 아세요? ครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับerror ต่างๆใน Windows ของเรามันจะไปอยู่ที่ Save Mode อันนี้พอจะทราบกันอยู่ไหมครับ 네, 윈도우에 세이프 모드 동작을 하면 네트워크를 다 끄는 상태에서 핵심 프로세스만 돌아가는 모드 형태로 제공되는 경우가 있어요. ครับมันจะเป็น Save Mode ที่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหานะครับมันก็จะตัดฟังก์ชันต่างๆทิ้งจะมีฟังก์ชันเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นที่เปิดหรือใช้ได้อยู่ 네, 그리고 세이프 모드에서 저희가 뭔가 오류 상황에 대해서 조치를 취하고 나면 다시 오퍼레이션 모드로 돌아가죠. ครับถ้าเกิดว่าเรามีการแก้ไขปัญหานะครับตัว error นั้นเรียบร้อยเราก็จะกลับไปที่ operation mode ได้ 그러니까 제품에 따라서 이렇게 모드가 구분돼서 제공되는 경우가 있을 수 있어요. ครับก็มันก็จะมีแต่ละโหมดนะครับก็ขึ้นอยู่กับ product ด้วย 그럴 경우에 운영 매뉴얼에서 이러한 각각의 모드에 대해서 설명을 해주셔야 돼요. ครับดังนั้นในคู่มือของเรานะครับก็จะต้องมีการอธิบายโหมดต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นใน product นั้น 네, 그래서 제품에서 만약에 오퍼레이션 모드 말고 특별한 뭔가 오류 상황에서 제공해주는 모드가 있다라고 하면 운영 매뉴얼에 작성을 해주시면 됩니다. ครับก็นอกเหนือจาก operation mode แล้วยังมีโหมดอื่นๆที่product นั้นมีการใช้งานอยู่เราก็ต้องมีการอธิบายทั้งหมด 그리고 앞에 1.4C에 써 있는 것처럼 이 에러 상황이 발생한 모드에서 오퍼레이션 모드로 전환될 수 있게 트러블 슈팅에 대한 내용을 매뉴얼에 제공해 주셔야 되는 거고요. ครับก็อย่างข้อ 1.4 ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ดูนะครับเวลา ordinary เราก็มีการแก้ไขปัญหาเราก็จะกลับมาที่ operation mode ได้ 트러블 슈팅에 가장 많이 사용되는 방법이 뭐죠? troubleshooting ที่เป็นวิธีการใช้แก้ปัญหาที่ใช้บ่อยที่สุดไม่ทราบพอจะทราบไหมครับ 보통 재부팅 하라고 많이 하죠. 리부팅 하라고 เป็น 하죠. reboot นะครับ rebooting 네, 그것도 방법 중에 하나라고 보시면 돼요. ครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับได้ 그리고 1.6C에 있는 내용을 보시면 여기는 이제 저희가 앞에 PR에서도 얘기했던 것처럼 OP에서도 ST에 있는 그 운영 환경에 대한 보안 목적 내용을 포함해야 된다, 서술해야 된다라고 보시면 됩니다. ครับก็จะเห็นต่อไปเป็นข้อ 1.6c นี้นะครับก็อาจจะเหมือนตัวที่เราต้องตรวจสอบเอกสาร ST นะครับที่จะต้องดูหัวข้อที่เป็นsecurity objective ของ operational environment นะครับ 앞에서도 계속 말씀드린 것처럼 ST에 쓰여져 있는 운영 환경에 대한 보안 목적 내용을 만족해야만 토의 보안 기능을 정상적으로 제공할 수 있습니다. ครับก็ในเอกสาร ST จะต้องมีการระบุ security objective ของ OE นี้ทั้งหมดนะครับถึงจะมีการประเมินนะครับที่ผ่านได้นะครับ 그래서 이 운영 환경에 대한 보안 목적을 만족하기 위한 내용을 저희는 security control이라는 용어로 사용합니다. ครับดังนั้นในการประเมินที่ถูกต้องนะครับครบถ้วนเราก็จะใช้ตัวประเมินตัว security objective นี้ครบถ้วนเราจะใช้คำนิยามอีกคำหนึ่งนะครับว่าเป็น security control นะครับ 그래서 앞에 설명드린 것처럼 ST에 있는 4.1.2장에 있는 OE 목록 중에서 운영 매뉴얼에 포함되어야 되는 내용을 가져와서 작성해 주시면 돼요. ครับก็ตัวอย่างนะครับ security control ตรงนี้ก็คือในเอกสาร ST เราจะมีตัว operational นะครับตัวenvironment ที่เป็น security objective นะครับมาเปรียบเทียบแล้วก็เขียนในเอกสารชุดนี้ 여기에서 예시는 ST에서 로그를 주기적으로 백업해야 된다. 관리자는 주기적으로 감사 데이터 손실을 대비하기 위해서 감사 데이터를 주기적으로 백업해라라는 OE를 작성하고 있는 거고요. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในเอกสาร ST ก็ได้มีการระบุ OE นี้เอาไว้นะครับเป็นการ backup นะครับล็อกต่างๆที่อาจจะมีเกิดการสูญเสียนะครับเสียหายต่างๆเอาไว้ดังนั้นจะต้องมีการตั้งค่าการ backup เป็นช่วงเวลา 그래서 실제 운영 매뉴얼에 보니까 로그 서버를 연동하고 있는데 로그 서버를 설정을 해서 같이 연동을 할 때 주기적으로 백업할 수 있는 설정을 해줘야 된다라는 내용을 포함하고 있어요. ครับดังนั้นในคู่มือหรือไกด์ไลน์ของเราก็เขียนไว้ระบุไว้นะครับว่า log server นี้นะครับจะต้องมีการ backup นะครับตามช่วงเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับ 자,
자, 여기에서 로그 서버는 토일까요? 토가 아닐까요? ดูนะครับล็อกเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เป็นทอหรือไม่เป็นทอครับ 제가 아까 ST를 보여드렸지만 ST에 시큐리티 오브젝티브가 두 개로 나눠지죠. 토가 만족해야 되는 시큐리티 오브젝티브가 있고 운영 환경이 만족되어야 되는 오브젝티브가 있었어요. ครับก็ก่อนหน้านี้ได้อธิบายไปเกี่ยวกับ security objective นะครับด้านเกี่ยวกับ security objective มันจะแบ่งเป็นของ TOR แล้วก็ของ OE หรือ operational environment นะครับ 근데 여기에서 이제 OE라고 되어 있는 부분을 보시면 운영 환경에서 만족돼야 되는 시큐리티 오브젝티브잖아요. ตรงนี้ใน ST เราเอาตัวของ security objective ของ OE มาใช่ไหมครับ 여기 설명을 보시면 데이터, 오직 데이터 백업을 익스터널 로그 서버 또는 뭔가 그 분리되어 있는 저장소, 저장 장치에다가 백업을 하라고 서술이 되어 있어요. ครับแล้วก็มีคำอธิบายใช่ไหมครับว่าในการbackup audit data นะครับก็จะมีการ backup ไปที่ external log นะครับ server หรือว่าจะเป็นstorage device ที่อยู่แยกต่างหากนะครับ 여기서 익스터널이라는 말이 들어갔기 때문에 토 범위가 아닌 외부에 있는 로그 서버겠죠. ครับซึ่งตรงนี้ก็เขียนไว้นะครับว่าเป็น external นะครับก็น่าจะอยู่นอกเหนือจากทอนะครับ 그래서 결국에 로그 서버는 토예요, 논토예요? ดังนั้น log server นี้เป็นทอหรือไม่เป็นทอนะครับอันนี้ครับ 네, 논토에 해당됩니다. ก็จะเป็น 익스터널 non ทอ 네, 운영 환경에 해당됩니다. ก็จะเป็น operational environment OE นะครับ 그리고 1.7C는 굉장히 당연한 말이지만 운영 매뉴얼은 명확하고 타당하게 쓰여져 있어야 됩니다. ครับซึ่งต่อไปเป็นข้อ 1.7c นะครับซึ่งมันก็เป็นคำอธิบายที่มันก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าคู่มือนะครับจะต้องมีการเขียนเนื้อหาที่ชัดเจนและสมเหตุสมผลนะครับ 이 내용이 왜 써있는지 이해가 안 되실 텐데 실제적으로 평가하다 보면 여기에서 보안 요청 많이 나갑니다. ครับซึ่งอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีหัวข้อนี้เป็นหัวข้อประเมินด้วยนะครับซึ่งแต่จริงๆแล้วมีการส่งกลับไปให้มีการเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนนี้เยอะพอสมควรนะครับ 그러니까 유저인 뭐 어드민이나 유저가 그 매뉴얼의 내용을 잘못 해석하거나 잘못 이해할 수 있게 방법이 쓰여져 있는 경우가 생각보다 많아요. เพราะว่าก็ในไกด์ไลน์ของเราหรือคู่มือของเรานะครับก็ได้มีการคำอธิบายต่างๆที่อธิบายให้ user หรือผู้ใช้งานเนี่ยยังสับสนได้อยู่เนี่ยเป็นกรณีที่เยอะพอสมควรนะครับ 평가자가 운영 매뉴얼을 보고 설정을 못하겠다. 그러면 1.7C가 페일한 거라고 보시면 돼요. ครับซึ่งก็หมายความว่าผู้ประเมินครับ evaluator เขามีการติดตั้งหรือใช้งานนะครับลองใช้งานแล้วเห็นว่ามันคำอธิบายมันยังสับสนหรือว่าไม่เข้าใจนะครับก็จะให้ยูนิตนี้เนี่ย fail ได้เลยนะครับ 그리고 1.8은 이제 워크 유닛만 있는 거고 평가자가 네, 그 설명서가 타당한지 결정하기 위해서 조사를 해야 된다는 내용이 있어요. ครับแล้วก็สำหรับ 1.8 นะครับ1.8 จะมีแค่ตัวของ work unit เท่านั้นนะครับ work unit นี้ก็จะหมายถึงว่าevaluator นะครับจะต้องมีการตรวจสอบคู่มือการใช้งานนะครับหรือ guidance เนี่ยเพื่อพิจารณาว่าคู่มือมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ 이 부분은 일단 ST에 있는 내용이랑 매뉴얼에 있는 내용이 뭐 불일치하는 내용이 있거나 ครับก็อาจจะเหมือนดูจากเอกสารชุดเอกสารของ ST นะครับหรือว่าใน guidance ต่างๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบดูแล้วมันไม่เหมาะสมกันหรือไม่ตรงกัน 보안을 유지하기 위해서 너무 과도한 부담을 주도록 써 있는 경우에 이제 이 부분에서 페일이 나올 수 있습니다. หรืออาจจะเป็นการอธิบายต่างๆที่ยังไม่ครอบคลุมมากพอเนื่องจากอาจจะไม่อยากแสดงฟังก์ชันต่างๆที่ไม่ได้ให้ user ใช้งาน 여기까지 일단은 OP 답원에 대해서 설명을 드렸고요. ครับถึงตรงนี้ก็จะเป็น OPE.1 ทั้งหมดนะครับ 네, 퀴즈를 풀어보도록 하겠습니다. เรามาลองดูควิสกันหน่อยนะครับ 빈칸을 채워주시면 되고요. ครับ
ก็ใส่นะครับคำตอบในช่องว่างได้เลยครับ 1번은 답은 뭘까요? ข้อหนึ่งคิดว่าอะไรครับ 네, 살짝 들렸습니다. C 맞습니다. 네, 유저 롤 ที่ 별로. เห็นว่าใครผู้ซีนะครับก็ถูกต้องนะครับเป็น user role นะครับ 네, 그 다음에 그렇죠. 그래서 정답은 유저의 롤별로 뭔가 안전하게 처리될 수 있게 기능 및 특권을 적절한 경고를 포함해서 수술해야 된다고 보시면 되고요. ก็คือจะต้องมีการแบ่งแยกuser role นะครับอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันแล้วก็บทบาทหน้าที่ของ user role นะครับให้ชัดเจน 네, 그리고 2번은 답이 뭐죠? แล้วสำหรับข้อ2นะครับข้อ2คำตอบคืออะไรครับ 네, A 맞습니다. ข้อ 네, A 맞습니다. 2번의 답은 A입니다. ข้อ2คือคำตอบคือข้อ A ครับ 네, 그리고 3번은 ข้อ3นะครับ 네, 3번의 정답은 네, B죠. 네, 이렇게 보시면 됩니다. เป็น B 잠시만요. 잘못 읽은 거? 아, 네, 제가 이걸 잘못 쓴 거고 말씀하신 게 맞아요. คำตอบคือถูกนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเขียนผิดเอง 네, CAP가 맞습니다. ครับ C A B นะครับ C A B 그리고 다음 네, 퀴즈를 한번 풀어볼까요? ครับต่อไปหน้าคิดหน้าต่อไปครับ A번은 ข้อ1ข้อ A ครับ 인터페이스를 호출하는 어떤 걸 서술해 주셔야 되죠? ลองการเรียกตัว interface ขึ้นมาจะต้องใช้อะไรครับ 주관식이 약하시군요. อันนี้ไม่มีช้อยนะครับ 좀만 크게 해주세요. ขอเสียงดังๆหน่อยนะท่านไหนตอบ 혹시 그럼 B번은 아세요? ข้อ B นี่พอทราบเลยนะครับ 저희가 어떤 목적이나 안전한 값이나 디폴트 값이나 이런 걸 작성하면 어디다 해야 되죠? ต้องมีการระบุนะครับเกี่ยวกับ purpose หรือว่าจะเป็นค่านะครับ default หรือ valid นะครับเกี่ยวกับตัวความปลอดภัยต่างๆต้องเขียนไว้ที่ไหนครับ 파라미터. ครับ parameter 그리고 여기는 A번은 이제 인터페이스를 호출하는 메소드 방법에 대해 설명해 주시는 거고 그 인터페이스에 입력하는 파라미터를 설명해 주셔야 되고 또 마지막으로 그 인터페이스를 호출해서 리턴 받는 리스폰스 메시지 코드를 작성해 주셔야 됩니다. ครับดังนั้นก็ interface ในการเรียกเราก็จะเรียกตรงนั้นเป็น method นะครับแล้วก็ parameter จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับค่าต่างๆเอาไว้แล้วก็จะมีการตอบกลับนะครับตอบกลับด้วย response message ต่างๆหรือ code return ต่าง 안타깝게도 교육이 끝난 게 아니에요. ๆแต่น่าเสียดายที่การอบรมมันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ของวันนี้นะ 저희 두 번째 교육 자료가 또 있습니다. มันยังมีอีกเอกสารชุดหนึ่งนะครับ 힘드시더라도 힘내시고요. ก็ขอให้ออกแรงเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ 앞에서 이제 그 설명드린 건 전체적으로 CC랑 쌤에서 요구하는 AGD에 대한 내용을 이론적으로 좀 설명을 드린 거고요. ครับก็จะเป็นเนื้อหาของ CC และ CM นะครับที่อยู่ในหัวข้อของ AEG นะครับก็ช่วงเช้าแล้วก็ถึงตอนเมื่อกี้นะครับ 네, 두 번째 이제 교육 내용은 이제 시스로 작성 방법에 대해서 설명드리는 거예요. ครับต่อไปก็จะเป็นการเขียนนะครับแบบร่างต่างๆการอธิบายต่างๆเกี่ยวกับเอกสารทั้งหมด 근데 이제 앞에 설명드렸던 이론에 대한 내용을 한 번 더 요약해서 설명드린다고 보시면 됩니다. ครับก็จะเป็นการอธิบายนะครับคำอธิบายต่างๆของช่วงเช้าและช่วงบ่ายที่ผ่านมาแบบย่ออีกครั้งหนึ่ง 그래서 저희가 그 AGD 다큐멘트에 뭐가 있었죠? ใน AGD document เอกสาร ADG นี้มันมีอะไรบ้างนะครับ 네, 두 가지가 있었어요. AGD OP 다돈, AGD PRE 다돈. จะมีตัว OPE.1 แล้วก็ PRE.1 แบ่ง2แยกกลุ่มใหญ่ 네, 그래서 요 그 준비 절차서라고 하는데 저희 PRE에서는
인수하는 절차, 그 다음에 설치하는 절차를 다루고 있는 매뉴얼이라고 보시면 됩니다. ครับก็ขั้นตอนการส่งมอบหรือรับส่งต่างๆนะครับที่ Palliative Procedure นะครับตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็น Acceptance นะครับหรือว่า Installation นะครับ 그래서 이 인수와 설치를 볼 때 두 가지 문서와 일관성을 봤어요. ครับก็ในการตรวจสอบ Acceptance และ Installation นะครับเราจะมีการตรวจสอบ2หัวข้อใหญ่ๆด้วยกัน 딜리버리 다큐멘트에 대한 절차랑 일관성이 있어야 되고 STA는 운영 환경에 대한 시큐리티 오브젝티브랑 일관성이 있어야 됩니다. ครับก็จะมีเอกสาร2ชุดที่สำคัญก็จะเป็น Delivery Procedure ที่เราดูจากDelivery Document นะครับแล้วก็จะต้องดูจากเอกสาร ST นะครับเป็นตัว Security Objective ของ OE หรือ Operational Environment 네, 그리고 설치가 끝나면 이제 오퍼레이셔널 유저 가이던스에 해당되는 부분을 작성해 주셔야 되고요. ครับหลังจากที่มีการเตรียมพร้อมเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีการเขียนตัว Guidance นะครับที่จะเป็นเกี่ยวกับ Operational นะครับ User Guidance 네, 그래서 여기에서는 유저 롤에 대한 부분, 그 다음에 제공되는 보안 기능이 무엇인지에 대한 부분을 작성해 주셔야 됩니다. ครับก็ต้องมีการระบุ User Role นะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันของ Security ต่างๆที่มีการพูดรวมอยู่นะ 그래서 HDOP 운영 매뉴얼에서는 6가지의 키포인트를 두고 작성을 해주셔야 되고요. ครับก็จะมีองค์ประกอบหลักทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันในการเขียนตัวหัวข้อของ AGDOP.1 นะครับ 네, 첫 번째는 유저가 접근 가능한 기능과 권한에 대해서 서술해 주셔야 되죠. ครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องพูดถึงเกี่ยวกับฟังก์ชันแล้วก็บทบาทหน้าที่นะครับที่สามารถให้ User ใช้งานได้ 네, 두 번째는 TSF 인터페이스를 어떻게 사용하는지에 대한 부분을 서술해 주셔야 됩니다. ครับแล้วก็จะวิธีการใช้งานนะครับอย่างที่ 2 วิธีการใช้งาน TSF นะครับของ Interface ของในที่อยู่ในTSF นะครับ TSF 인터페이스는 제가 앞에서 계속 설명드렸던 것처럼 토가 제공해주는 GUI, CLI 등등 해당되는 메뉴를 인터페이스라고 보시면 됩니다. ครับซึ่งก็จะเป็นที่เป็นTSF ของ Interface ของ TSF นะครับก็จะเป็นพวกGUI หรือ CLI ที่ได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ 그리고 각 인터페이스별로 입력할 수 있는 파라미터에 대한 설명이 포함되어 있어야 합니다. ครับแล้วก็ในแต่ละ Interface เราจะต้องมีการระบุอธิบายนะครับเกี่ยวกับค่า parameter ทั้งหมด 그리고 토를 운영하는 데 있어서 발생할 수 있는 보안과 관련되어 있는 이벤트가 있으면 그거에 대해서 서술해 주셔야 되고 그거를 해결하는 방안에 대해서도 서술해 주셔야 합니다. ครับแล้วก็ข้อที่ 4 ก็จะเป็นตัวที่เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับที่เกิดขึ้นกับทอนะครับที่เกี่ยวข้องกับทอเราจะต้องมีการระบุนะครับอีเวนต์นั้นแล้วก็จะต้องบอกถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆ 그리고 토가 만약에 제공해주는 오퍼레이셔널 모드가 여러 개가 있을 경우에 각각 모드를 다 서술해 주셔야 됩니다. ครับแล้วถ้าเกิดว่าทอนั้นนะครับมี operation mode ที่มีหลากหลายรูปแบบนะครับเราก็ต้องอธิบาย operation mode ให้ครบทั้งหมด 네, 오퍼레이셔널 모드는 정상적인 모드도 있지만 페일이나 아니면 에러가 발생했을 때에 운영되는 모드도 포함될 수 있습니다. ครับใน operation mode นี้นะครับก็อาจจะเป็น operation mode ที่มีการ operation แบบที่สำเร็จหรือว่าดำเนินการปกติแต่ว่ามันก็จะมีในรูปแบบของ error หรือ failure ที่มันไม่สำเร็จอยู่ด้วย 마지막으로 ST에 작성되어 있는 운영 환경에 대한 시큐리티 오브젝티브에 해당되는 내용을 운영 매뉴얼에도 작성해 주셔야 됩니다. ครับก็ต่อสุดท้ายนี้ก็จะเป็นตัวที่จะต้องระบุนะครับตัวของ Operational Environment Security Objective ของ OE นะครับที่ระบุไว้อยู่ในเอกสาร ST จะต้องมีการระบุไว้อยู่ในเอกสาร Guidance หรือว่าคู่มือด้วย 그리고 PRE 쪽에서는 크게 이제 두 가지 절차를 포함을 하고 있어야 되고요. ครับในตัวของ PRE ก็จะมี 2 ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ 하나는 이제 인수에 대한 안전한 인수에 대한 절차가 있어야 되고요. อันแรกเลยก็จะต้องมีการอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการacceptance หรือรับมอบนะครับแบบอย่างปลอดภัย 네,
두 번째는 안전하게 설치하고 운영 환경을 준비하는 절차가 포함되어 있어야 합니다. ครับและอย่างที่สองก็จะต้องมีการบอกขั้นตอนนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งแล้วก็การทำงานนะครับของสภาพแวดล้อมการทำงานต่างๆอย่างปลอดภัย 인수 절차는 개발자가 유저한테 토를 배포하는 절차와 일관된 절차로 작성이 되어 있어야 합니다. ครับดังนั้นตัวของ acceptance นะครับ secure acceptance นะครับนี้ก็จะมีการรับมอบส่งมอบของระหว่าง developer และ user นะครับที่จะต้องถูกต้องนะครับตามที่ระบุเอาไว้ 네, 크게 두 가지였죠. 배포 과정에서 무결성이 배포 과정에서 변조가 되었는지 확인하는 절차 과정이 하나 있어야 되고요. ครับอย่างแรกเลยวิธีการก็อาจจะมีการรับมือหรือว่ามีการสามารถให้ตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไฟล์ต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างที่มีการ delivery 그리고 평가된 제품의 토를 인수했는지 버전을 확인하는 절차가 포함되어야 합니다. ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการสลับนะครับเวอร์ชันต่างๆหรือไม่สามารถตรวจสอบเวอร์ชันได้ 네, 그리고 설치랑 운영 환경에 대한 준비 절차는 이러한 내용이 포함되어야 되고요. ครับแล้วก็ในการติดตั้งแล้วก็การเตรียมตัวในการติดตั้งหรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็จะมีตัวอย่างดังกล่าว 그래서 토를 설치하는 그 최소한의 사양인 하드웨어 사양이나 OS에 대해서 명시되어 있어야 되고요. ครับก็จะต้องมีสเปคที่อย่างน้อยมินิมัมนะครับที่ตั้งเอาไว้ของฮาร์ดแวร์หรือ OS ต่าง 네, 그리고 설치하는 과정에서 이제 토의 네트워크를 구성하는 방법도 설명이 되어 있어야 되고요. ๆครับแล้วก็อาจจะต้องมีเน็ตเวิร์กของทอต่างๆ ที่มีคำอธิบายระบุเอาไว้ 초기에 어드미니스트레이터 계정에 대해서 설정하거나 아니면 초기에 뭔가 설정에 대한 정책이 있으면 그런 거에 대한 설명도 포함되어 있어야 됩니다. ครับแล้วก็ต้องมีการระบุอธิบายเกี่ยวกับการตั้งค่า Account ของแอดมินนะครับในครั้งแรกนะครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ policy ต่างๆของ security นะครับการตั้งค่า policy 네, 실제 평가할 때는 요 2번 단계에 대해서 페이드 나는 경우가 많진 않고 그 인수 절차를 누락하는 경우가 많아요. ครับก็ในการประเมินจริงนะครับในข้อ 2 มันอาจจะไม่ได้มีการ fail เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในข้อ 1 ครับก็จะมีการ fail เยอะในขั้นตอนกระบวนการส่งมอบ 그리고 HD를 평가를 할 때 다른 문서들이랑 비교해서 같이 본다고 말씀드렸고요. ครับก็ใน HGD นี้นะครับเราต้องมีการเปรียบเทียบนะครับกับข้อมูลเอกสารต่างๆนะครับ 네, 그래서 STA는 그 운영 환경에 대한 보안 목적이랑 비교해서 보는 부분이 있었고요. ครับก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับตัวของsecurity objective ของ OE นะครับกับเอกสาร ST นะครับ 그리고 설계 문서인 FSP 문서에 있는 인터페이스 설명과 OP에 있는 인터페이스 설명이 일관되는지 보는 부분도 있습니다. ครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับสเปคของฟังก์ชันต่างๆ ในการออกแบบของหัวข้อ FSP นะครับเปรียบเทียบกับOPE.1 นะครับ 그리고 그 딜리버리 다큐멘트에서의 그 배포 절차랑 PRE에 있는 인수 절차가 일관되는지 비교하는 부분이 있었습니다. ครับแล้วก็ตรวจสอบเอกสาร delivery document นะครับในการดูกระบวนการdelivery เปรียบเทียบกับ PRE นะครับที่จะเป็นตัวขั้นตอนกระบวนการacceptance หรือการรับมอบนะครับ 마지막으로 토를 실제로 평가자가 받아서 설치해보고 운영해봄으로써 실제 토와 매뉴얼이 일관되어 있는지 일치하는지를 확인합니다. ครับแล้วสุดท้ายนี้เราก็จะต้องมีการตรวจสอบนะครับทอด้วยตัวเองนะครับก็คือจะมีการติดตั้งนะครับเพื่อแล้วก็เปรียบเทียบกับตัว PRE.1 นะครับเพื่อที่จะมาตรวจสอบดูว่าถูกต้องหรือไม่ OP 쪽을 한 번 더 살펴보도록 하겠습니다. ครับเรามาดู OPE.1 OPE กันอีกหน่อยนะครับ 네, 이것도 이제 요약해서 한 번 더 설명을 드리는 거고요. อันนี้ก็จะเป็นอธิบายสรุปนะครับแบบย่ออีกครั้งหนึ่ง 그래서 OPE에서는 이제 그 권한과 기능, 그러니까 사용자가 접근 가능한 기능과 권한을 포함하고 있어야 되고요. ครับซึ่งตรง OPE นี้นะครับก็ต้องมีการระบุฟังก์ชันแล้วก็บทบาทของ user นะครับ
그리고 이 권한과 기능에 대한 경고도 같이 포함을 해주셔야 됩니다. ครับแล้วก็ในฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็บทบาทของ user ที่ตั้งเอาไว้จะต้องมีการแจ้งเตือนนะครับในกรณีที่จะต้องเตือนนะครับ 그래서 실제 지금 작성되어 있는 매뉴얼이나 아니면 작성하실 매뉴얼에 대해서 체크하는 기준은 설명드리면요. ถ้าเกิดว่ามาดูเกณฑ์ในการตรวจสอบประเมินนะครับในคู่มือที่ได้ทำขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ 첫 번째는 각 롤, 각 역할별로 접근 가능한 기능에 대해서 서술을 하고 있는지를 살펴보셔야 돼요. อย่างแรกเลยก็จะต้องมาดูว่ามีการระบุฟังก์ชันต่างๆ ของแต่ละ user role นะครับเรียบร้อยหรือไม่นะครับ 그리고 보안에 영향을 줄 수 있는 기능에 대한 경고를 포함하고 있는지 체크해 보셔야 돼요. ครับแล้วก็ดูว่ามีการเตือนนะครับสำหรับฟังก์ชันที่อาจจะส่งผลกระทบกับ security หรือความปลอดภัยต่างๆหรือไม่ 그리고 권한에 대해서 명확히 서술하고 있는지를 체크해 보셔야 됩니다. ครับแล้วก็มีการแบ่งแยกนะครับตัวหน้าที่หรือบทบาทการเข้าถึงต่างๆอย่างชัดเจนหรือไม่ 어드미니스트레이터만 접근할 수 있는 기능과 일반 유저가 접근할 수 있는 기능을 명확히 구분하고 있는지 체크해 보셔야 됩니다. ครับก็จะเป็นการยกตัวอย่างอย่างเช่นadmin แล้วก็ user general user นะครับก็มีการแบ่งแยกฟังก์ชันหรือหน้าที่บทบาทของมันชัดเจนหรือไม่ 그래서 이제 요거는 예시인 거고요. 네, 어드미니스트레이터랑 제너럴 유저를 구분하고 있을 때 각각의 접근 가능한 펑션에 대한 부분을 명확히 구분하고 있는 거죠. ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับระหว่าง admin และ general user นะครับที่เขาได้มีการแบ่งบทบาทนะครับทั้งหมดเอาไว้นะครับของแต่ละฟังก์ชัน 네, 그래서 예를 들면 이 제품이 이제 파이어월 제품이라고 했을 때 파이어월 폴리시에 대한 추가, 수정, 삭제를 어드미니스트레이터는 다 할 수 있는 거고요. ครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นได้ตั้งproduct ของ firewall นี้นะครับตั้ง policy ไว้ให้ admin สามารถ add modify หรือ delete ได้นะ 제너럴 유저 같은 경우에는 파이어월 폴리시에 대해서 그 보는 것만, 조회만 가능한 거예요. ครับสำหรับ general user เขาก็ได้ตั้ง policy ไว้เป็นสามารถที่จะอ่านได้อย่างเดียวนะ 이런 식으로 각각의 펑션에 대해서 롤별로 접근 가능한 그 펑션, 기능을 구분을 하고 있죠. ครับก็จะเห็นว่ามีการแบ่งแยกนะครับบทบาทหน้าที่ของทั้งสอง user เอาไว้ 그리고 필요한 경우에 각 기능에 대해서 경고를 제공해 주셔야 되는 거죠. ครับแล้วก็แต่ละฟังก์ชันต่างๆ ก็จะต้องมีการระบุนะครับคำเตือนต่างๆ เอาไว้ให้นะ 예를 들어서 요 파이어월 규칙을 추가하면 즉시 적용되기 때문에 요 그 정책 이름이 정확한지 한번 확인해야 된다는 경고를 포함할 수 있습니다. ครับเขาก็เลยได้มีการเตือนนะครับตัวที่อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีการให้ policy นี้ก็สามารถจะใช้นำไปทำงานได้เลยดังนั้นให้มีการตรวจสอบชื่อนะครับของกฎอีกครั้งหนึ่งนะครับ 그리고 이제 두 번째로는 그 TSF에 의해서 제공되는 인터페이스의 사용 방법을 제공해 주셔야 되고요. ครับต่อจากนั้นก็จะต้องมีการบอกวิธีใช้งานในการใช้งานตัวของ interface ของ TSF นะ 그래서 이제 저희가 이제 매뉴얼, 운영 매뉴얼을 체크를 하는 4가지 항목을 보도록 하겠습니다. เราก็จะมาดูนะครับการตรวจสอบนะครับตัวของคู่มือนะครับทั้งหมด 4 หัวข้อนี้ 그래서 각 TSFI, 그러니까 각 인터페이스에 대해서 서술을 다 하고 있는지를 체크해 보셔야 되고요. ครับก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามีการใช้มีการระบุนะครับการใช้งานอย่างละเอียดสำหรับตัวของ TSFI หรือ TSF No Interface หรือไม่นะครับ 혹시 누락되는 인터페이스, 그러니까 즉 누락되어 있는 메뉴가 있는지 한번 확인해 보셔야 돼요. ครับก็ต้องดูว่ามีเมนูไหนที่มันยังตกหล่นที่ยังอธิบายไม่ครอบคลุมหรือไม่ 그리고 인터페이스 유형별로 뭔가 인터페이스별로 명확한 호출 방법, 사용 방법을 서술하고 있는지 체크해 보셔야 됩니다. ครับแล้วก็ต้องตรวจสอบดูว่าอินเทอร์เฟซนั้นนะครับสามารถที่จะมีคำสั่งหรือคอมมานด์ต่างๆ ที่ถูกต้องและอธิบายไว้ถูกต้องหรือไม่ 네, 그리고 인터페이스 사용에 대해서 뭔가 주의사항이 필요하면 작성해 주시면 되고요. ครับแล้วก็ถ้ามีคำเตือนเกี่ยวกับตัวอินเทอร์เฟซนั้นนะครับในการใช้งานนะครับก็จะต้องมีการระบุเอาไว้ 네,
FSP에 있는 인터페이스 설명과 AGD에 있는 인터페이스 설명이 일관된지 체크해 보셔야 됩니다. แล้วก็จะต้องดูว่าใน SFP นะ P นะครับสอดคล้องกับรายการอินเทอร์เฟซต่างๆ ที่ระบุไว้ใน AGD หรือไม่ 네, 이거는 이제 인터페이스 사용 방법에 대한 예시이고요. อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานอินเทอร์เฟซต่างๆนะครับเป็นวิธีการ 로그인 API라는 인터페이스가 있을 때 이걸 CLI로 호출하거나 외부로 호출했을 경우에 각각 사용 방법이 다를 수 있습니다. ครับก็จะเห็นเป็นตัวอย่างนะครับในล็อกอินนะครับ API ตรงนี้นะครับก็จะมีเมธอดเป็น 2 แบบนะครับก็จะเป็น CLI หรือจะเป็นในรูปแบบของเว็บได้ 네, 그 CLI로 호출할 경우에는 저희가 이제 SSH로 접근하기 때문에 SSH 계정 그 다음에 그 토에 대한 IP 이런 식으로 입력을 해서 호출을 하게 되겠죠. ครับซึ่งถ้าเป็น CLI เราก็อาจจะใช้โดยSSH นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะให้แอดมินสามารถเรียก IP ต่าง 네, 그리고 호출하고 난 다음에 유저 네임이랑 패스워드를 입력하고 네, 그 다음에 인증에 성공하면 프롬프트가 출력될 겁니다. ๆครับก็หลังจากนั้นก็ให้มีการใส่user password user name password ต่างๆ แล้วก็ก็จะมีพร้อมdisplay ที่จะเกิดขึ้นออกมา 그리고 만약에 외부로 접근한다고 하면 HTTPS하고 그 토에 대한 IP 뒤에 8443 포트 이런 식으로 호출을 하게 되겠죠. ครับซึ่งแล้วถ้าเป็นในรูปแบบเว็บเราก็จะมีการเปิดนะครับตัว IP ต่างๆอย่างเรียกตัว IP 8443นะครับขึ้น 네, 그리고 네, 뭐 똑같이 아이디 패스워드, 그러니까 유저네임이랑 패스워드 입력해서 로그인한다라는 내용이 기술되어 있습니다. ครับแล้วก็เหมือนกันนะครับก็มีการระบุนะครับuser และ password ลงในสตรีมนะ 네, 그리고 이 인터페이스와 관련돼서 주의사항 기술이 되어 있는데 주의사항 내용 보시면 3번 인증 실패를 하면 계정이 30분간 잠긴다라는 주의사항도 같이 기술되어 있는 걸 볼 수 있습니다. ครับทั้งสองรูปแบบก็จะมีคำเตือนด้านล่างนะครับว่าถ้ามีการใส่การยืนยันตัวตนที่ผิดนะครับมากกว่า 3 ครั้งก็จะให้มีการล็อก account 30 นาทีนะครับ 그리고 또 P 쪽에서 기술하셔야 되는 부분이 파라미터에 대한 부분, 인터페이스를 통해서 입력하는 시큐리티 파라미터에 대한 부분이 작성이 되어 있으셔야 되고요. ครับแล้วก็ใน OPE ก็ต้องมีการระบุนะครับตัว security parameter เอาไว้นะครับใน interface 네, 세 가지를 체크해 보시면 될 것 같아요. เราจะตรวจสอบได้ 3 หัวข้อใหญ่ๆนี้ 그래서 시큐리티 파라미터에 대해서 모든 것을 다 기술하고 있는지 ครับก็ต้องดูว่ามีการตั้งนะครับตัวรายการของ parameter security parameter ไว้ครบถ้วนหรือไม่ 네, 그리고 각 파라미터별로 안전한 값을 기술하고 있는지 แล้วก็จะเป็นค่าที่มันมีความปลอดภัยไหมนะครับสำหรับตัวค่าของ parameter นี้ 그리고 만약에 파라미터가 디폴트 값을 제공하고 있을 때 이거를 변경하기 위한 방법도 같이 안내를 해주시는 게 좋아요. ครับแล้วสำหรับ parameter นะครับถ้ามีเป็นdefault ค่า default อยู่นะครับเราจะต้องมีการแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขนะครับขั้นตอนตัวของ default value ด้วย 그래서 예시로 나와 있는 거고요. ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ 네, 그래서 이제 시큐리티 파라미터 값이 이렇게 있을 때 각각에 대한 디폴트 값을 써주시고 그 다음에 안전한 값을 써주시고 이거를 변경하는 방법에 대해서도 이렇게 써주시는 거죠. ครับก็เป็นตัวอย่างมีค่า default ที่ตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็มีค่าที่ปลอดภัยนะครับที่ระบุไว้แนะนำเอาไว้นะครับแล้วก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนนะครับคอมมานด์ต่าง 보시는 것처럼 만약에 패스워드 최소 길이를 기본은 6자로 가지고 있는데요. ๆครับซึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างความยาวของ password นะครับก็ default เขาตั้งเอาไว้อยู่ 6 ตัว 네, 이거를 8자나 8자보다 더 많은 길이로 바꿀 수 있는 거죠. 바꾸는 게 안전한 값인 거죠. ครับแต่ก็คือเขาแนะนำนะครับเป็น8 ตัวหรือมากกว่าซึ่งจะเป็นsecure value นะครับ 그래서 최소한 8자 이상 패스워드 정책을 가져가도록 네, 제안을 하고 있는 거죠. ครับเขาก็เลยได้เสนอนะครับ recommend ไปให้มี password นะครับ policy ที่อย่างน้อย 8 ตัวขึ้นไป
중요한 건 디폴트 값이 혹시 시큐어 밸류, 안전한 값이랑 다를 경우에는 반드시 시큐어 밸류로 변경하도록 매뉴얼을 작성해 주셔야 돼요. ครับซึ่งถ้าค่า default และ secure value ตรงนี้มันต่างกันนะครับเราจะต้องมีการระบุไว้ในคู่มือหรือ guidance นะครับว่าเราจะต้องทำตามแนะนำให้ทำตามตัวของ secure value ทั้งหมดนะครับ 그리고 이제 보안과 관련된 이벤트에 대해서 서술해 주셔야 되고요. ครับแล้วก็เกี่ยวมีการระบุนะฮะอธิบายเกี่ยวกับ event ต่างๆของ security ที่เกิดขึ้น 앞에서 설명드린 것처럼 보안과 관련되어 있는 이벤트를 어떤 걸 꼭 반드시 써야 된다라는 기준은 없어요. ครับซึ่งก็มันจะอย่างที่อธิบายไปช่วงต้นนะครับมันจะไม่ได้มีอีเวนต์ไหนที่บังคับให้ต้องมีการระบุเข้าไปนะ 뒤에 보시는 예시 정도를 참고해서 써주시면 될 것 같아요. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็ดูเป็น reference ว่าเขามีส่วนใหญ่เขาจะเขียนระบุอะไรไปบ้าง 네, 그래서 뭐 반복적으로 인증이 실패하는 이벤트가 발생을 했을 때 어떻게 해결해야 되는지에 대해서 가이드해주는 방법을 제공할 수도 있고요. ครับก็อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับเวลาที่มีการยืนยันตัวตนที่ไม่สำเร็จซ้ำกันหลายๆรอบนะครับก็จะมีการตั้งค่านะครับไปตอดเอาไว้แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา 그래서 반복적으로 인증을 요구하는 그 IP 정보를 확인한 다음에 그 IP를 블록하도록 룰을 추가해라라고 가이드해 줄 수 있습니다. ครับก็ยกตัวอย่างถ้าเป็น IP ไหนที่มีการทำไม่สำเร็จนะครับยืนยันตัวตนไม่สำเร็จซ้ำหลายๆครั้งเราก็จะมีการบล็อก IP นั้นได้ 예를 들면은 근무 시간 외에 뭔가 그러니까 근무 시간 외에 뭔가 관리자가 접근하는 이벤트가 발생을 했을 때 ครับถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นถ้ามีผู้ทำงานนะครับไหนที่มีการเข้าสู่การยืนยันหรือว่าการเข้าสู่ระบบนะครับในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำงาน 정상적인 접근이라고 판단하지 않고 해당 세션을 강제 종료하도록 할 수 있습니다. ครับก็จะเห็นมีการตั้งข้อกำหนดเอาไว้นะครับว่าอาจจะเป็นการเข้าสู่ระบบที่ผิดปกติดังนั้นก็เลยให้ตัดเซสชันนั้นหรือตัดการเข้าสู่ระบบนั้นทันที 그리고 마찬가지로 누군가 무단으로 뭔가 정책을 인가되지 않은 보안 정책을 변경한 이벤트가 발생을 했을 경우에는요. ครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ policy ของ security ต่างๆที่ไม่ได้ถูกรับอนุญาต 누가 변경했는지를 추적을 해서 그거에 대한 뭔가 책임을 물어야 되겠죠. ครับก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าคนไหนเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะต้องมีการไปตรวจสอบนะครับคนนั้น 마찬가지로 이것도 권한에 대한 것도 무단으로 변경을 했을 때 그게 발생하지 않을 수 있도록 뭔가 원인을 무단 변경하지 못하도록 원래 권한으로 변경을 해야 되겠죠. ครับแล้วก็การเปลี่ยนนะครับบทบาทหน้าที่ของ user ต่างๆก็จะมีการตั้งเอาไว้ให้กับตั้งเอาไว้ว่าไม่ให้มีการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต 그리고 로그를 저장하는 로그 서버에 접속하는 게 만약에 실패했다 이런 이벤트가 발생을 했을 경우에도 해결할 수 있도록 그 로그 서버에 접속이 왜 그 실패했는지 확인하고 로그 서버를 복구하거나 하는 조치를 취해야겠죠. ครับแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับกรณี audit log server ต่างๆที่ไม่สามารถconnect ได้นะครับก็จะมีการแก้ไขปัญหาโดยการตรวจสอบก่อนนะครับว่าทำไมถึงเป็นปัญหาต่าง 네, 그래서 여기에서 이제 매뉴얼을 작성하실 때는 어떤 이벤트가 발생을 하고 있고 할 수 있고 그 이벤트가 발생했을 때 이걸 탐지할 수 있는 방법 그리고 해결해야 되는 조치 방법에 대해서 서술하셔야 됩니다. ครับดังนั้นตัวอย่างนี้ก็ได้ระบุเป็นตารางเอาไว้นะครับเราต้องระบุ event type ไว้นะครับแล้วก็detection method ต่างๆที่เราสามารถป้องกันนะครับแล้วก็ action ต่างๆที่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ 그리고 투가 만약에 오퍼레이셔널 모드를 여러 개를 제공할 경우에 각각에 대해서 서술해 주셔야 되고요. ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี operation mode ต่างๆหลาย operation mode ของทอนะครับก็จะต้องมีทุก operation mode ที่อธิบายไว้ 첫 번째로는 일반적인 정상 모드 말고 다른 그러니까 운영 모드를 구분해서 제공하고 있는지에 대해서 먼저 체크해 보셔야 되고요. ครับ
ก็จะต้องดูว่ามีโหมดoperating mode ต่างๆ ที่ระบุเอาไว้เนี่ยชัดเจนหรือไม่ 노멀 모드 말고 뭔가 에러나 그 실패 상황에서 제공해주는 뭔가 모드가 별도로 있는지 체크해 보셔야 돼요. แล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็มาตรวจสอบว่านอกเหนือจาก normal นะครับoperation mode ปกติแล้วเนี่ยยังมีการระบุตัวของพวกfailure mode หรือ error mode ต่างๆ ด้วยหรือไม่นะครับ 그리고 비정상 모드에 대해서 어떤 행동을 해야 되는지도 명확히 작성을 해주셔야 되죠. ครับแล้วก็ระบุตัวเกี่ยวกับโหมดต่างๆ ที่ผิดปกตินะครับว่ามีการระบุการตอบรับหรือ response ต่างๆ ที่ได้รองรับไว้หรือไม่ 그리고 만약에 비정상적인 안전하지 않은 상태를 탐지를 했을 때 이거에 대한 어떤 구체적인 방법이 기술되어 있는지도 확인해야죠. แล้วก็ตรวจสอบวิธีเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติต่างๆ เราต้องมีการระบุเกี่ยวกับการตอบรับหรือรองรับต่างๆ ให้ละเอียดให้ชัดเจน 그래서 이제 이건 예시인 거고 모드가 총 5개로 구분이 되는 거예요. จริงๆเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมีโหมดทั้งหมด5ตัวด้วยกันที่เขาแบ่งเอาไว้ 네, 각각 모드에 대해서 식별을 해주시고 그 이 모드에서 어떠한 정책이 적용되는지에 대해서도 설명을 해주시고요. ครับก็จะมีโหมดต่างๆ ที่ตั้งเอาไว้แล้วก็ดู policy นะครับต่างๆ ที่ตั้งเอาไว้ 그리고 최종적으로 이제 이 모드에서 어떠한 행동을 하는지에 대해서도 서술을 해주셔야 되죠. ครับสุดท้ายช่องสุดท้ายก็จะเห็นว่ามีแอคชั่นต่างๆ ที่เราจะทำยังไงกับโหมดต่างๆ ที่เกิดขึ้น 그리고 요 그 모드에서 어떤 해결할 수 있는 그런 조치 방법에 대해서도 서술해 주셔야 됩니다. ครับแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เราสามารถที่จะบอกวิธีตรงนี้ได้นะครับเป็นเมธอดต่าง 실질적으로 제품에서 노멀 모드 말고 다르게 제공해 주시는 모드가 별로 없으시죠? ๆครับโดยส่วนใหญ่แล้วปกติแล้วก็จะมีเฉพาะ normal mode โดยเป็นโหมดปกติหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ 만약에 노멀 모드 말고 다른 모드가 있을 때만 작성해 주시면 돼요. ครับถ้านอกเหนือจากนั้นในกรณีที่มีนอกเหนือจาก normal mode แล้วค่อยมีการเขียนเพิ่มเติมนะครับ 그리고 1.6C 같은 경우에는 이제 시큐리티 컨트롤이라고 해서 저희가 ST에서 작성한 그 오퍼레이셔널 인바이러먼트에 해당되는 OE 시큐리티 오브젝티브에 대한 내용을 HD에 담고 있어야 된다. 운영 매뉴얼에 담고 있어야 된다라고 보시면 됩니다. ครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็น security control นะครับซึ่งก็อธิบายไปเป็นตัวของsecurity objective ของ OE นะครับซึ่งก็จะมีเนื้อหาต่างๆ ที่จำเป็นต้องตรวจสอบนะครับอยู่ข้างล่าง 여기에서 제일 중요한 건 이 OE의 내용을 기반으로 해서 유저가 토의 운영 환경을 구성할 수 있도록 상세하게 작성되어 있느냐가 중요한 거라고 보시면 돼요. ครับซึ่งก็สิ่งที่สำคัญก็คือก็เราจะต้องมีการตรวจสอบดูว่าการทำงานของท่อต่างๆนี้มีการระบุนะครับในตัวของ OE objective ของ OE ต่างๆใน ST ครบถ้วนหรือไม่ 그래서 아까 본 것처럼 예시에 해당되는 것도 ST의 OE가 이렇게 5개가 쓰여져 있으면 이 내용이 운영 매뉴얼에도 서술될 필요가 있다라고 보시면 돼요. ครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในเอกสาร ST ทั้งหมดนะครับใน OE objective นะครับเราก็จะต้องมีอยู่ในตัวของ security control ทั้งหมดด้วยนะครับเช่นเดียวกัน 이 두 가지 항목은 제가 봤을 때 예시에서 HD보다는 OPE보다는 PRE에 해당되는 내용이고 나머지 이 세 가지에 대해서는 OPE에 운영 매뉴얼에 작성해 주시면 될 것 같습니다. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับหัวข้อที่ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 อาจจะอยู่ในหัวfamily ของ PRE นะครับแต่ว่าตัวล่าง3ตัวล่างก็จะอยู่ในOPE นี้ถูกแล้ว 그래서 이제 보통은 OP 운영 매뉴얼에서 많이 나오는 잘못된 부분이 뭔가 그 유저 롤을 구분하지 않고 잘못 작성하는 경우가 많이 있고요. ครับโดยส่วนใหญ่ที่มีผิดนะครับ error ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็น user role ที่ระบุไม่ถูกต้อง 그리고 각 파라미터에 대해서 안전한 값을 작성하지 않는 경우도 굉장히 많습니다. ครับแล้วก็เป็นพารามิเตอร์ที่ระบุค่าพารามิเตอร์ที่ยังไม่ปลอดภัย
그리고 제품을 노멀 모드만 작성을 하고 만약에 리커버리 모드가 있는데도 작성을 안 하는 경우도 있습니다. ครับก็อาจจะมีในการเขียนเฉพาะใน normal mode นะครับหรือว่าในโหมดของ failure หรือว่า recovery จะไม่ค่อยระบุมา 이런 세 가지가 제일 많이 나오는 평가에서 페일이 가장 많이 나오는 경우라고 보시면 되고요. ครับก็จะเป็นการประเมินที่ไม่สำเร็จหรือไม่ผ่านนะครับเป็นเคสหลักๆที่มาเจอบ่อยนะครับ 그리고 또 많이 나오는 부분이 인터페이스 사용법을 모호하거나 좀 불완전하게 쓰는 경우가 있습니다. ครับซึ่งก็อีกกรณีเคสหนึ่งนะครับก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เฟซนะครับการใช้อินเทอร์เฟซที่ยังไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าการใช้อินเทอร์เฟซที่ยังไม่เหมาะสมนะ 그리고 보안과 관련된 이벤트에 대해서 누락하는 경우도 많이 있고요. ครับแล้วก็อีเวนต์เกี่ยวกับ security ต่างๆที่ยังไม่รวมทั้งหมดนะครับไม่ครอบคลุมทั้งหมด 그리고 STA는 OE 항목 중에 운영 매뉴얼을 써야 되는데 누락하는 경우도 많이 있습니다. ครับแล้วก็จะเป็นในเอกสาร ST ที่เป็น OE objective นะครับก็ยังเขียนมาไม่ครบถ้วนนะ 저희 시간이 조금 초과됐는데 조금만 더 해도 괜찮으실까요? ครับตอนนี้เวลาก็เกินมานิดหนึ่งไม่ทราบว่าขออีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ 빨리 하겠습니다. ครับก็เดี๋ยวรีบนะครับ 네, 그래서 두 번째로는 이제 PRE에 대한 부분을 봐야 되는 게 있고요. ครับต่อไปเราจะดูตัวของ PIE กันนะครับ 네, PRE 쪽에서는 일단은 저희가 인수하는 절차에 대해서 다뤄야 되는 부분이 있고요. ครับต่อไป PIE นี้เราก็จะต้องดูตรง acceptance นะครับ 아까 계속 설명드린 것처럼 뭐 이제 식별 정보, ST에 대한 버전 정보 이런 걸 확인하는 절차가 포함되어야 되고요. ครับก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับ identification ต่างๆของST ใน ST นะครับ 이제 이 밑에 있는 부분들은 배포된 토가 중간에 변조됐는지 확인하기 위한 방법들이 이런 것들이 사용될 수 있습니다. ครับแล้วก็จะเป็นทอต่างๆที่มีการส่งมอบไปนะครับเป็น acceptance ต่างๆของทอนะครับก็เป็นเนื้อหาต่างๆของทอ 네, 해시값을 확인할 수도 있고 전자서명을 검증할 수도 있고 그다음에 뭐 예를 들면 물리적인 배포의 경우에는 시큐리티 실 같은 걸 확인할 수도 있죠. ครับก็จะมีค่า hash ต่างๆนะครับตรวจสอบหรือว่าจะเป็นตรวจสอบโค้ดของ signature ต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นดูการตรวจสอบเกี่ยวกับการ delivery ด้านของกายภาพหรือ physical นะ 그리고 많이 사용하시는 인수 확인서라는 거에도 뭔가 버전이라든지 인수하는 방법들을 기술해서 유저한테 제공할 수도 있어요. ครับหรืออาจจะเป็นเอกสารชุดที่มีการส่งมอบต่างๆยืนยันการส่งมอบต่างๆด้วย 그리고 이제 설치하는 부분, 설치랑 환경을 구성하는 준비 절차에 대한 부분이 있고요. เราก็จะมีการติดตั้งนะครับ installation ต่างๆนะครับในการเตรียมตัว 네, 그래서 시스템 최소 요구 사항에 대해서 기술되어 있어야 되고 ครับเราก็ต้องมีสเปคที่มีขั้นต่ำที่อย่างน้อยระบุเอาไว้นะครับ 네, 그리고 각 설치 단계에 대해서 설명이 있어야 되고요. อธิบายสเต็ปต่างๆในการinstallation 초기에 보안 설정하는 부분이라든지 에러가 발생했을 때 처리하는 방법 등이 포함될 수 있습니다. ครับแล้วก็ในการตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับเบื้องต้นช่วงต้นนะครับแล้วก็จะเป็นการควบคุมขั้นตอนการนะครับเมื่อเกิดการข้อผิดพลาดหรือ error ต่างๆ 네, 그리고 설치하고 나서도 ST에 명시되어 있는 토 버전과 설치한 버전이 똑같은지 확인하셔야 되고요. ครับหลังจากที่มีการติดตั้งแล้วเราก็ต้องมีการตรวจสอบเวอร์ชันของทอด้วยอีกครั้งหนึ่ง 그리고 ST에 있는 운영 환경에 대한 시큐리티 오브젝티브에 해당되는 내용이 작성이 되어 있어야 되고요. ครับแล้วก็ต้องมีตรวจสอบดูว่าใน ST นะครับของ security objective ของ OE ของใน ST นะครับมีการเขียนระบุไว้ทั้งหมด 그래서 이제 이 평가를 할 때 가장 많이 잘못된 부분이 이제 설치에 대한 절차만 포함되어 있고 인수 절차를 누락하는 경우가 되게 많고요. ครับซึ่งก็อาจจะมีการในข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในเคสนะครับต่างๆก็จะมีการเขียนเฉพาะตัว installation แต่ไม่ได้พูดถึงตัวของ acceptance ต่างๆ 네,
그리고 딜리버리 다큐멘트에 있는 인수 절차랑 PRE에 있는 인수 절차가 다른 경우가 배포 절차랑 인수 절차가 다른 경우도 있습니다. ครับซึ่งก็ออกจากเอกสารของ delivery document นะครับแล้วก็ตัวของ PIE นี้เองนะครับเป็นกระบวนการที่ระบุไว้นะครับอาจจะไม่ตรงกัน 그리고 설치하고 난 다음에 뭔가 최초로 설정해줘야 되는 값들이나 그런 상태에 대해서 서술을 누락하는 경우도 많고요. แล้วก็เป็นค่าต่างๆที่ต้องอธิบายนะครับให้ครบถ้วนในการ operate ต่างๆ หรือในการติดตั้งทั้งหมดนะครับซึ่งอธิบายไม่ครบถ้วนนะครับ 네, 그리고 설치 과정에서 뭔가 오류 상황이 발생을 했을 때 처리하는 방법에 대해서 기술하지 않는 경우도 많이 있습니다. แล้วก็ไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับการเกิดข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องต่างๆ ในการติดตั้ง installation ต่างๆแล้วก็ไม่ได้อธิบายไว้ให้ user ได้เห็นนะ 이 부분은 요약이니까 넘어갈게요. นี่ก็เป็นบทสรุปนะครับก็ข้ามไปก่อน 여기 퀴즈가 있는데 이 퀴즈는 내일 아침에 맑은 정신으로 같이 풀어볼까요? ตรงนี้ก็จะมีควิสด้วยนะครับแต่ว่าควิสนี้ขอเอาเช้าวันพรุ่งนี้จะได้สดใสมากขึ้น 아니면 지금 풀어보실래요? หรือเอาตอนนี้ดีครับเอายังไงดีครับ 집에 가서 한 번씩 풀어보시고 제가 내일 오전에 정답 알려드릴게요. ครับก็ลองกลับไปบ้านลองดูนะครับรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกคำตอบนะครับ 네, 오늘 교육 이걸로 마치겠습니다. 혹시 질문 있으세요? ครับมีคำถามอะไรไหมครับเราจะจบการอบรมตรงนี้นะครับ 네, 오늘 되게 많은 내용을 설명드려서 집에 가서 좀 쉬시고 문제 꼭 풀어오시고 내일 뵙겠습니다. ก็ยังไงก็ลองแก้ปัญหาแล้วก็ลองทบทวนบทเรียนวันนี้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ถ้ามีข้อสงสัยถามพรุ่งนี้ได้นะครับวันนี้ก็จบการอบรมเพียงเท่านี้นะครับ 수고하셨습니다. ขอบคุณครับ